ต่อมาวันหนึ่งท่านจะเดินทางไปก่อสร้างที่เขาวงพระจันทร์ท่านก็ไปพร้อมด้วยพระผู้ใหญ่ทั้งหมดอีกซึ่งเป็นพระสำคัญก็ไปด้วยก็เหลือแต่เพียงบรรดาลิงหน้าพระพราทั้งหลายกับบรรดาพระลูกวัดบรรดาพระทั้งหลายเหล่านั้นก็ปรากฏว่าตามเดิมในเมื่อแมวไม่อยู่หนูก็คะนองตอนกลางคืนหลอกทำเป็นผีบางคราวก็เอาผ้าคลุมส่งเสียงเป็นผีหลอกกันบ้างบางทีก็เขียนหน้ากากทำเป็นผีแล้วก็ชูขึ้นตามหน้าต่างบ้างทำกันอย่างนี้อยู่หลายวัน